นี่สถานการณ์หนักมากๆนะครับแล้วคลื่นลมในอ่าวไทยที่กำลังแรงตอนนี้ก็ไม่ได้ทำให้แค่เรือหลวงสุโขทัยที่อับปางเพราะมีรายงานมาว่ายังมีเรืออีก2 ลำนะครับที่ได้รับผลกระทบอับปางเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นเรือสินค้าขนาดใหญ่ที่อับปางลงบริเวณชายฝั่งอำเภอชายาจังหวัดสุราษฎร์ธานีหรือเรือบรรทุกน้ำมันเกยตื้นบริเวณชายหาดแหลมสมิหลาจังหวัดสงขลานี่ก็เป็นเรือบรรทุกน้ำมันขนาด 2,037 ตันกรอสแต่เป็นเรือเปล่าโชคดีที่ไม่มีสินค้าระวางอยู่บนเรือนะครับแต่ตรวจสอบแล้วยังไม่พบร่องรอยทะลุหรือว่ามีรอยรั่วแต่ตอนนี้เกยตื้นอยู่แต่ว่าอย่างเรือบรรทุกสินค้าเนี่ยก็มีคนได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกันนะช่วงนี้เรือลำใหญ่ๆเนี่ยยังไม่ไหวเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรือเล็กห้ามออกจากฝั่งเด็ดขาดนะคะ